รงนี้สักได้ค่ะรอด้านในค่ะค่ะค่ะ 前菜から失礼します。こちらからですね、純菜です。秋田県産の純菜になります。真ん中が、甘鯛です。甘鯛とあと白エビですね。白エビは富山県産になります。はい、前菜からどうぞお召し上がりください。じゃあですね、静岡県産です。麻雀静岡開会五川富士、ね、富士山の近く。じゃあ白子でございます。洋食こうなってนี่เป็นก้อนเมฆทานได้นะฮะแต่งทิ้งด้วยยูสุนะฮะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆหยดลงไปนะฮะこちらはフグ白子でございますね。フグ白子で。麻雀こちらは、山口でございます。山口。調整สวัสดีครับวาซาบิเนื้อทานได้ไม่ทานเลยアンキモンでございます。อันเดียวカップラーアンコ。เดี๋ยวเช็คเย็นอื่นให้นะ
まあツナでもいいね。はい。Sana Japanese 5 บาทส่งไปเลยนี่เป็นวันไว้คำนี้เป็นซาเมะคาเลนะฮะหรือว่าจิบเป็นนิด5 บาทครับด้านบนเชฟจะออนท็อปด้วยเอ็นกวานะฮะเป็นที่ของเขานะฮะแล้วก็อิกุระ島味でございます。バハンの中、看板トッピングポンカン、ネギですね。ネギ。じゃあタチウオでございますね。タチウオプラダ。ดีเมื่อกี้นะ タチウオです。のどぐろでございますね。
สามารถแจ้งเชฟได้เลยนะครับจะให้เชฟเพิ่มข้าวหรือลดกระสุนจิบินิคิงคาเรลจิบินิเนมสวาระอันนี้เป็นสวาระนะครับสวาระจะอยู่ในตระกูลปลาอินทรีญี่ปุ่นนะฮะอันนี้เชฟจะอับุรีด้วยชาเชฟดิบด้วยชาโคครับมินเกิดตันนะครับ近畿ですね、近畿。まじゃ北海道ね、北海道ですね。伊勢ですね、スワントンか。คำนี้เป็นคามาสึนะฮะหรือว่าเจแปนิสบาราคุด้านะครับคามาสึเจแปนิสบาราคุด้าเจแปนิสบาราคุด้าเจแปนิสเนมคามาสึ近畿でございます。まじゃ北海道。これも北海道。漢方トッピング、フィンガラムか、柚子胡椒の発酵です。のどぐろでございますね。5段。น้ำจิ้มคู่กับวาซาบิข้างๆกันนะแล้วก็ข้าวกับวาซาบิพอดีไหมครับ
はいほらからすみアワビで使う方黒アワビ อิชนาโบเดนไอเดสแชปเปอร์ 醤油สุเกะอากามิ に赤身か中トロ นี่เป็นบะหมี่นะครับผมเราต่อมือจากมีเชฟก็เสิร์ฟคู่กับซอสตักของเรานะครับอิชนาอับาโลนเสิร์ฟวินาอับาโลนเวอร์ซอส 少々お待ちくださいด้านบนเชฟจะออนท็อปด้วยคาราซูมินะฮะคาราซูมิรสชาติจะเค็มๆมันๆคล้ายๆชีสนะฮะแฮมท็อปปิ้งคาราซูมิจะเป็นผลไม้ในการเคี่ยวรสชาติก่อนทำปลาเนื้อแดง はいもうピーセピーセカマトロねTuna, kan, swanton, ne.
カマトロですね。カマトロ。ウニ紫。紫。ต่อไปก็เป็นโอ้โห สามารถดึงเป็นตัวอูนิส่งนะคะแล้วก็แยกเป็นในตามนะคะ トロはこれ。
じゃあ塩水ウニで塩水ですね塩水อันนี้น้ำทะเลน้ำทะเลすだちでございます。はい。タラバでございます。こうタラバ。คู่กับสปาร์กิ้งไวน์นะครับหรือถ่ายรูปถ่ายในวันได้นะครับ ก็วันนี้จะเสิร์ฟเป็นขวดกันเป็นพอดีนะ เป็นนางเงินสายพันธุ์มัสคาเต้นะคะตัวนี้มีรสชาติหวานนิดหน่อยค่ะ ฟองน้อยนะคะเหมาะกับคุณผู้หญิง ไปจะมีเป็นชงจัน Oh, wow. Oh, so cool. กาวิตี้เพจนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชื่อร้านเลยนะครับแฟนเกสหมายว่าอาจารย์นะครับคอนเซ็ปต์ของเชฟก็คือจะพาลูกค้าอ้อมไปดูอีกข้างของพระอาจารย์แล้วก็นำเสนอร้านที่เสิร์ฟครับตอนนี้เรามาถึงอีกข้างแล้วนะครับก็ในส่วนขั้นต่ำนะครับอย่างแน่นอนね。こっちこっち。 Oh. 行きます。スピード。ね。伊勢ですね。伊勢エビ。伊勢エビってパサだよ。
ปกติจะเป็นเนื้อนะฮะนี่เชฟเปลี่ยนเป็นเนื้อ นี่เป็นที่เสิร์ฟนะครับผมไอเทมสุดท้ายแล้วเชฟแนะนำให้ทานระเบียบทานที่เชฟครับ ขอบคุณนะคะthank you so much see you again บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ